สวัสดีครับกลับมาอยู่กับเต้ยในช่องสิทธิรักครับในตีรีแอคชั่นนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีแอคชั่นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister ของ BNK48 นะฮะกับน่าจะเป็นคำม้วนนะฮะของพี่มาเดี่ยวชูเกียรติเนาะกับ The Cheese Sister ครับเพลงนี้นะฮะเป็นอีกเพลงหนึ่งก่อนหน้านี้มีเพลงของตาหวานนะฮะแล้วก็เพลงของแชมพูนะฮะจาก CGM48 ด้วยนะฮะสำหรับตอนนี้มาเป็นเพลงของปันนะฮะปันสิกรนะฮะปัน BNK48 นั่นเองนะฮะเหมือนเป็นเพลงเดี่ยวซึ่งก็จะบอกเป็นเดบิวต์ก็ไม่ใช่น่าจะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์มากกว่าเนาะชื่อเพลงว่าชีสนะฮะ The Cheese Sister นะฮะน่าจะเป็นเกี่ยวกับคู่ของปันเจนดิตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดีกว่านะครับว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับเธอหันมานี่หน่อยดิ1 2 3 Cheese ภาพที่ดูคุ้นตามีเธอเดินเข้ามาแต่งเติมเรื่องราวมากมายแววตาที่ดูเฉยชาอยากเปลี่ยนมันให้ดูสดใสและทุกลายซิงสวยเนาะน่ารักดีดูเป็นตัวตนปันมากๆเลยทำให้มีความเท่ๆหน่อยเป็นตัวปันเนาะมีกีตาร์โปร่งมีอะไรอย่างงี้เนาะตามที่ทุกคนรู้อยู่แล้วคืนนั้นที่ดูดาวเธอจำได้หรือเปล่าถึงเรื่องที่เราคุยกันที่เธอรู้สึกคล่องทางและเหนื่อยล้าและก็เศร้าใจไม่แน่ใจว่าเมื่อไรที่เธอกลายเป็นคนที่ฉันแค่ต้องบอกว่าทำให้อยากดูหนังมากขึ้นเลยแต่ว่าก็มีความรู้สึกหนึ่งนะครับไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าว่าเนื้อเพลงของปันที่เขียนขึ้นมาเองเนี่ยซึ่งถือว่าชมเชยนะว่าเป็นเพลงแรกที่เขียนแต่ว่าเราก็แอบมีความรู้สึกว่าบางท่อนมันก็ยังดูแบบแปลกๆอยู่บ้างนะ
แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมโอเคครับยังไงก็ถ้าเพลงต่อไปน้องปันมีโอกาสได้เขียนก็ต้องคิดว่าก็น่าจะดีขึ้นมากๆเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ The Cheat Sister นะครับไปดูกันได้นะกับเพลง Cheat ของปันสิกรจากช่อง Independent Record นั่นเองนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นนะฮะว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงของใครแกคิดว่าเหมือนจะคุ้นๆว่าจะเป็นฟอนต์นะยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กับ Subscriber ได้วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย